ไงต้นเจิงมาช็อปภาคกลางกันได้เลยยังไปเต็มขาเลยเฮ้ยมุกก็ถึงเลยนะค่ะโอ้มันได้แบบเรื่อยๆเลยเว้ยอะไรวะนี่จ้ากินคูวางอะไรไม่ได้ต่อเลย